ในส่วนของดีเลย์ของเรานะครับก็สามารถนะฮะจะปรับช้าหรือเร็วได้นะครับนี่เลยที่ปรับง่ายๆเราจะมีตัวนี้นะฮะตัวปรับพร้อมให้มาปรับที่ตัวจุดขาวๆตรงนี้นี่เองอยากได้ความเร็วขนาดไหนนะครับสามารถเลือกได้เลยเร็วสุดเลยนะครับช่วยเพิ่มนะฮะในส่วนของนะครับการมองเห็นระยะไกลนะครับแล้วก็นะฮะแตกต่างนะฮะจากรูปแบบเดิมๆนะครับอีกทั้งนะฮะยังมีเสียงเตือนนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะในการขับขี่นะของตัวท่านเองและกับบุคคลรอบข้างด้วยครับ